การเคลื่อนที่ของแกน x และ y นะครับการเคลื่อนที่ของแกน x และ y เนี่ยจะมีอยู่3แบบคือ continue นะครับ continue step แล้วก็ dis นะครับcontinue ก็คือการเคลื่อนที่แบบต่อเนื่องสังเกตดูตัวเลขนี้นะฮะมันจะเลื่อนแกน y ดูนะฮะตัวเลขมันก็วิ่งไปเรื่อยแกนก็จะวิ่งไปเรื่อยนะครับ y บวก y ลบทีนี้ต่อมาก็คือผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้ไหมครับเป็นโหมดสเต็ปนะครับเลือกโหมดเห็นไหมครับเป็นสเต็ปทีนี้เราลองมากดเลื่อนนะฮะสังเกตดูนะฮะมันเลื่อนไปทีละ0.5นะครับทีละ0.5หรือประมาณนี้แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับส่วน disk นะครับก็เลือกโหมดเหมือนเดิมก็จะกลับเข้าสู่ disk เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่ากดครั้งนึงให้มันเลื่อนไปที่เท่าไหร่นะครับโดยการกดปุ่มสีแดงนะครับ set disk ไอ้นี่เลข1นี่คือผมเซตไว้กดครั้งนึงก็คือเลื่อนไป1มิลนะครับถ้าผมต้องการให้เลื่อน5มิลก็เลือกปุ่มสีเขียวนี่นะฮะกรอกตัวเลขไปเลข5นะครับ5เสร็จแล้วกดโอเคนะครับแล้วก็โอเคครั้งหนึ่งโอเคเป็นดิสแล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้เป็น122.500ใช่ไหมครับถ้าผมกด y บวกไปอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะเลื่อนไป5มิลนะครับเห็นไหมฮะถ้ากลับมาต้องการเป็น continue ก็เลือกโหมด continue เหมือนเดิมนะครับมันจะวนลูปอยู่3สเต็ปแล้วก็ตัวนี้ fast low นะครับตัวนี้เลข0ตรงเลข0 fast กับ slow นะฮะสังเกตดูที่หน้าจอนะครับเป็น fast ถ้าผมเลือกอีกก็เป็น slow ก็คือการเคลื่อนที่แบบเร็วแบบช้านะครับผมขอบคุณครับ